ที่ยวที่โรมกันนะคะแล้ววันนี้ก็จะไปที่โคลอสเซียมแล้วก็ไปดูน้ำพุนะคะก็เดี๋ยวตามกันไปเลยว่าวันนี้ไปไหนบ้างตอนนี้เราอยู่กันที่แพนเทียนนะคะนี่มีน้ำพุใหญ่มากนะเที่ยวกับมึงอลาดินด้วยตอนนี้ร้อนยืนพักแดดบังแดดอยู่ในที่ร่มข้างนอกร้อนมากนะคะไปค่ะแล้วเราก็เดินต่อค่ะตรงนี้วิวสวยมากสวยมากๆไม่รู้ว่ามันสวยนี่ซากเมืองเก่านะคะเดินขึ้นโคลอสเซียมเหนื่อยบันไดคือแบบถึงแล้วน่า Here we are at the Colosseum ร้อนมากเลยแต่ก็มีลมแดงไปหมดเลยเนี่ยไหลดูข้างบนมีเหล็กอยู่ด้วยมันแบบไม่ค่อยอินเพราะมันมีเหล็กอยู่เขากำลังจะรีโนเวทใหม่ก็มีข้างล่างเป็นฟลอร์นะคะหรอฮัลโหลเพื่อนๆเชิญเมื่อไหร่มาเชิญเลยครับโคลอสเซียมโรมเพิ่งกลับมาจากโรมนะคะขึ้นเรือมาแล้วแล้วก็จะกลับห้องไปอาบน้ำเพราะว่ารอแล้วก็เดินทั้งวันแล้วก็เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนก่อนอาบน้ำสระผมแล้วก็ค่อยลงไปกินเหม็นเต่าหรือเปล่านะพัดสงสัยเหม็นเต่าแน่เลยแต่ต้องรีบไปอาบน้ำชัวร์เลยนะบอกก็นี่คือชั้นเด็ก5นะคะนี่ร้านอาหารโซเรนโตมาพิซซ่าฟรีได้ หลังจากอาบน้ำสระผมมาแล้วนะคะเราก็มาทานข้าวกันนะคะมื้อเย็นค่ะโต๊ะอาหารค่ะSay hiคัพเค้กนะคะ
ดูดีนะ มีกาลิกเซิร์ฟนี่อาหารของเรานะคะทูน่าสเต็ก ดูดิเผ็ดมากนะ พ่อแม่นะคะแล้วก็ได้ข้าวไก่อบนะคะกับข้าวผัดจากคุณเมเนเจอร์ที่เป็นคนไทยที่นี่ขอบคุณมากค่ะ กินไม่หมดค่ะ จบด้วยของหวานวันนี้เค้กไอศครีมเค้กช็อกโกแลตนะคะ ขายยัง แล้วก็ชีสเค้ก The next day. Good morning ค่ะทุกคนวันนี้เราจะได้ไปเที่ยว Amalfi Coast กันแล้ว Amalfi Coast ก็วันนี้จะไปเดินเที่ยวในหมู่บ้าน ก็จะไป Positano ไป Praiano แล้วก็เที่ยวพวก Capri Italy ใช่ไหมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นที่ที่อยากไปมาก นี่ดูวันนี้นะคะตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว วันนี้ outfit of the day วันนี้ก็เป็นเดรสสีส้มสีน้ำตาลผิวๆแต่ก็ไม่ผิวมาก แล้วก็มีเพื่อนบ้านของเราอยู่ข้างหลังด้วย ไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือเปล่าไม่มีใครอยู่เลย Say hi bye ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้าแล้วก็จะไปเที่ยวกันแล้ว เย้ไปกันเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ Sorrento ถึงแล้วนะคะ Sorrento ก็มาแวะชิม tasting ของ Lemon Cello เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เป็นแบบเหมือนแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นเลมอนแล้วก็เมืองมันดังเกี่ยวกับพวก vegetation ที่เป็นพวกเลมอนอะไรอย่างเงี้ยเราไปเทสกัน ผมพี่เดียวพอ ไอ้ขมอ่ะ สรุปเลมอนเชลโลที่กินไปขมปีได้เลมอนเนดมาแทนแก้วละ5 ยูโรแค่เนี้ยแต่ก็อร่อยดีนะเปรี้ยวขัดมะนาวอยู่แต่ว่าแบบบางลูกก็ใหญ่บางลูกก็เล็กแต่ผิวไม่สวยเลยอ่ะถึงอาเมาฟี่แล้วค่ะตอนนี้กำลังจะเดินไปตลาดก็คือเดินเมืองดูว่าแบบมีอะไรจะไปเดินตลาดต่อไปหาไอติมกินเพราะว่าง่วงมากแล้วก็ร้อนด้วยไปหาไอติมกินกันดีกว่าคนตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่ปอมเปอีคือที่เห็นสภาพนี้คือแบบร้อนมากเอาผ้าคลุมไหล่มาคลุมหัวแล้วก็คลุมไหล่ด้วยเพราะว่าไม่งั้นคือแบบผิวแสบแดดไปหมดแล้วอะคือตอนนี้ผิวแบบแห้งแดงดำไปหมดเลยกำลังเดินไปปอมเปอีนะคะแล้วก็จะไปดูกันว่าเมืองปอมเปอีเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปกันเลย
รยากาศดีมากมีดนตรีให้ฟังแล้วก็นั่งชิลแล้วก็ยืนเฝ้าพ่ออยู่นี่ประเด็นคือแบบมันเป็นคืนกาล่าไนท์ที่มันเป็นคืนก่อนคืนสุดท้ายที่แบบทุกคนสามารถใส่ชุดราตรีผู้ชายก็ใส่สูทใส่ทักซิโดอะไรอย่างนี้มีเนคไทแล้วผู้หญิงก็ใส่ชุดราตรีแบบออกมาสวยงามได้แต่ว่าพอดีว่าวันนี้เราไปเที่ยวมาแล้วเหนื่อยแล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อเราก็เลยแบบโอเคใส่เสื้อที่เรามีอยู่ละกันขี้เกียจเปลี่ยนก็ไปฟังดนตรีกันเถอะ